เรียบร้อยเดี๋ยวทอดอ่ะโอ้มวยตัวที่เกียดในห้องมึงเกียดโอ้เกียดมันเจ็ดลอตเตอรี่มันต้องตรวจตัดไว้ครับวินมันคืออยู่ได้ต่อให้นี่โจรทอดได้บ่